นี่ครับวันนี้ผมก็ทำบั้งไฟทำเองนะครับสั่งมาจาก YouTube เอาของมาทำเองตำเอามาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับตามมาครับแล้วก็ต้องมีหญ้าใส่ดูนะครับเฮ้ยไอ้ยา